ยังมีประเด็นให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นกับทนายแก้วภายหลังจากถูกแฉว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับสาว18ลูกสาวเจ้าของร้านตัดสูตรซึ่งเป็นช่วงสายที่ผ่านมาครับทนายเองก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวและหลังจากนั้นพ่อของผู้เสียหายก็ออกมาสวนกลับซึ่งล่าสุดก็เหมือนจะมีประเด็นดราม่าขึ้นอีกแล้วเพราะเหมือนกระแสจะตีกลับไปที่พ่อของผู้เสียหายโดยหลายคนมองว่าเรื่องนี้ทนายแก้วอาจจะเป็นเหยื่อทนายแก้วครับออกมาขอโทษและแสดงความเสียใจอย่างจริงใจต่อครอบครัวตนเองครอบครัวคู่กรณีและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายพร้อมยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเจ้าตัวชี้แจงว่าเหตุการณ์เริ่มจากการขับรถและไปทานข้าวกับฝ่ายหญิงมีการรับชมเพิ่มเติมได้ทางลิงก์ YouTube หน้าโปรไฟล์กดเลย